มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำตีน้ำเลยนะทางโน้นบอกว่า300หลักฐานถ่ายไปแล้วถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวส่งปปชไปตีความศาลรัฐธรรมนูญลูกสาวเขาใส่กระแสกินอันนั้นไม่ใช่อื่นไกลแล้วครับสุพจน์นะครับสุพจน์โอ้ยได้แกกัดฟันจะเลือดกบปากถ้าน้องไม่ตั้งใจไม่ได้150ไม่ได้เดี๋ยวโดนไม่พายเลยเราเมื่อยพอแห้งแล้วนะงูเจ้าไหนเจ๊เอาไม้พายเปี้ยงหัวเลยไม่โดนเปี้ยงจะดันแก้เลยตอนนี้กำลังเกิดเหตุวุ่นวายกันใหญ่เลยออกมาเราซ้ายมาแล้วหลีกทางทนายถึงแล้วไปถึงแล้วอ้าว